วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพเขียนที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆชิ้นหนึ่งนะคะเคยสร้างแรงสั่นสะเทือนกับวงการศิลปะปารีสเลยภาพนั้นก็คือ Le Déjeuner sur l'herbe หรือชื่อไทยๆว่าอาหารกลางวันบนหญ้าผลงานของเอ็ดวาร์ดมาเน่ค่ะจากข้อมูลที่เรามีนะคะภาพนี้เนี่ยออกมาสู่สายตาคนทั่วไปครั้งแรกปี 1863ตอนนั้นปารีสก็กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่ากรอบคิดเดิมๆก็ยังแข็งแรงอยู่มากคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมภาพที่ดูเหมือนคนนั่งปิกนิกกันธรรมดาเนี่ยถึงขั้นถูกปฏิเสธจากงานแสดงศิลปะทางการอย่าง Paris Salon แล้วก็กลายเป็นเรื่องอึ้งฉาวใหญ่โตขนาดนั้นได้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะครับประเด็นสำคัญเลยก็คือมันไม่ใช่แค่ภาพคนนั่งปิกนิกธรรมดานะสิครับแต่มันเป็นการไปท้าทายขนบท้าทายความเชื่อของคนยุคนั้นแบบตรงๆเลยซึ่งแน่นอนว่ามันก็สร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรงมากครับค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวศิลปินก่อนดีไหมคะเอ็ดวาร์ดมาเน่คือเขามาจากครอบครัวชนชั้นสูงเลยนะคะมีเส้นสายพอสมควรแต่เขากลับเลือกที่จะไม่เดินตามขนบเดิมๆของสถาบันศิลปะยุคนั้นเลยใช่ครับแบบที่ซาลองเขาชื่นชมกันถูกต้องเลยครับเขาได้ถูกมองเป็นเหมือนหัวหอกหรือบางคนก็บอกว่าเป็นบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่เลยก็ได้แม้ว่าตัวมาเนเองอาจจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นพวก Impressionist ซะทีเดียวนะครับคือสไตล์เขายังมีความเน้นรูปทรงองค์ประกอบที่ชัดเจนกว่า Impressionist รุ่นหลังๆเขาอยู่ในยุคที่เรียกว่าจักรวรรดิที่2ของฝรั่งเศส Second Empire ซึ่งปารีสนี่กำลังเปลี่ยนแปลงเร็วมากมีชนชั้นกลางใหม่ๆเกิดขึ้นมีความสนใจเรื่องการพักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเรื่องค่านิยมสังคมความเหมาะสมศีลธรรมอะไรพวกนี้ก็ยังเข้มงวดมากๆครับอ๋อค่ะแล้วไอแนวคิดท้าทายขนบของมาเน่เนี่ยมันมาปรากฏชัดๆในภาพอาหารกลางวันบนหญ้านี้ยังไงบ้างคะครับคือลองนึกภาพตามดูนะครับกลางแจ้งเลยในป่ามีผู้หญิงเปลือยกายนั่งอยู่ท่ามกลางผู้ชาย2 คนซึ่งแต่งตัวเต็มยศเลยนะตามสมัยนิยมเป๊ะๆและที่สำคัญคือผู้หญิงคนนั้นจ้องมองตรงมาทางเราเลยทางผู้ชมแบบไม่ได้มีทีท่าเหนียมอายอะไรโอ้โหแค่นี้ก็รู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาแล้วค่ะนี่แหละครับระเบิดลูกแรกเลยมันไม่ใช่ภาพเทพธิดาในอุดมคติอะไรแบบนั้นแต่เหมือนเป็นผู้หญิงจริงๆในสถานการณ์ที่คนยุคนั้นมองว่าไม่เหมาะสมอย่างแรงแล้วเทคนิคที่มาเน่ใช้ก็เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบผืนใหญ่นะครับการระบายสีเขาจะค่อนข้างแบนๆมีเส้นตัดที่ชัดเจนแสงเงาก็ค่อนข้างตัดกันแรงซึ่งมันต่างจากงานที่เน้นความนุ่มนวลความสมจริงตามแบบแผนที่สลองยอมรับนะครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือการจัดวางองค์ประกอบแบบนี้นี่เองที่ทำให้คนยุคนั้นตกตะลึงผู้หญิงเปลือยกับผู้ชายใส่สูทเต็มยศในบรรยากาศปัจจุบันแถมยังมองหน้าเราตรงๆอีกประเด็นการมองตรงนี่สำคัญมากครับมันเหมือนเป็นการดึงผู้ชมเข้าไปเผชิญหน้ากับคำถามเรื่องศีลธรรมเรื่องเพศแล้วก็ความน่าซื่อใจคดของสังคมโดยตรงเลยคือมาเน่เนี่ยเขาก็มีการอ้างอิงภาพคลาสสิกยุคเรเนซองส์อย่าง The Pastoral Concert อยู่นะครับแต่มันสำคัญตรงที่เขาเปลี่ยนฉากเปลี่ยนตัวละครให้เป็นคนรุ่มสมัยหมดเลยจากภาพเปลือยที่เคยโอเครับได้ในบริบทเทพนิยายพอมาอยู่ในบริบทปัจจุบันปุ๊บมันกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวทันทีมันเหมือนเป็นการตั้งคำถามว่าทำไมภาพเปลือยถึงยอมรับได้เฉพาะเมื่อเป็นเรื่องในอดีตหรือเรื่องแต่งเท่านั้นล่ะผลก็คือภาพนี้โดนปฏิเสธจากสลองทางการในปี 1863 อย่างที่บอกไปตอนแรกแต่ว่าก็ถูกนำไปจัดแสดงในอีกงานหนึ่งที่เรียกว่า Salon des Refusés หรืองานแสดงของผู้ถูกปฏิเสธซึ่งกลับยิ่งทำให้คนสนใจแล้วก็วิจารณ์กันหนักขึ้นไปอีกคำวิจารณ์แรงๆอย่างไร้ศีลธรรมหรือหยาบคายนี่คือมาเต็มเลยใช่ไหมคะใช่ครับโอ้โหตอนนั้นนี่โดนหนักมากครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย Salon des Refusés กลายเป็นเหมือนหมุดหมายของการปฏิวัติทางศิลปะไปเลยการที่สลองทางการปฏิเสธเนี่ยมันกลับยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความคับแคบของสถาบันศิลปะกระแสหลักและภาพนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการท้าทายการตั้งคำถามบังคับให้สังคมปารีสต้องหันมามองความย้อนแย้งของตัวเองที่แบบว่าบูชาเรือนร่างในอุดมคติแต่พอมาเจอในชีวิตจริงกลับรับไม่ได้รังเกียจมันเลยกลายเป็นเหมือนสนามรบทางความคิดที่ศิลปินรุ่นใหม่ๆใช้เป็นธงนำในการปฏิเสธกรอบเดิมๆแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อศิลปินรุ่นหลังๆอย่างมหาศาลเลยครับ
ค่ะนอกจากประเด็นทางสังคมที่แบบว่าร้อนแรงมากๆแล้วนะคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในภาพอย่างเช่นตะกร้าปิกนิกที่ดูเหมือนจะล้มคว่ำผลไม้ที่กระจัดกระจายอยู่พวกนี้มันพอจะมีความหมายแฝงอื่นๆอีกไหมคะ มีแน่นอนครับรายละเอียดพวกนั้นก็อาจจะตีความไปได้หลายอย่างนะครับอาจจะสื่อถึงความไม่สมบูรณ์ความเพลิดเพลินที่อาจจะดูเหมือนขาดการควบคุมหรือบางคนก็ตีความไปถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศสภาพในยุคนั้นแล้วภาพนี้มันเชื่อมโยงกับศาสตร์อื่นๆได้อีกเยอะเลยนะครับทั้งสังคมวิทยาที่มันสะท้อนการปะทะกันของค่านิยมเก่ากับใหม่ชนชั้นที่เปลี่ยนไปในปารีสมานุษยวิทยาก็ผ่านเรื่องวัฒนธรรมการพักผ่อนหย่อนใจแบบใหม่ๆของคนเมืองหรือแม้แต่จิตวิทยาที่เข้าไปสำรวจปฏิกิริยาของผู้คนต่อเรื่องเพศเรื่องความอับอายในที่สาธารณะนอกจากนี้มันยังสะท้อนแนวคิดเรื่องสัจนิยมหรือ realism ที่กำลังมาแรงในแวดวงวรรณกรรมฝรั่งเศสตอนนั้นด้วยที่เน้นการถ่ายทอดความจริงของชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันมาเน่เหมือนกับดึงแนวคิดนี้มาใส่ในงานจิตรกรรมตั้งคำถามถึงธรรมชาติของศิลปะและความงามในแบบที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนครับฟังดูแล้วสรุปได้เลยนะคะว่าพลังของ Le Déjeuner sur l'Herbe เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องเทคนิคการวาดหรือความสวยงามตามแบบแผนเดิมๆเท่านั้นแต่อยู่ที่ความกล้าหาญในการตั้งคำถามการท้าทายแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับกรอบคิดทั้งของสังคมแล้วก็ของวงการศิลปะเองอย่างถึงรากถึงโคนจริงๆค่ะใช่เลยครับและคำถามที่น่าสนใจมากๆที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือการท้าทายขนบธรรมเนียมที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 19 ผ่านภาพเขียนชิ้นนี้เนี่ยมันยังคงสะท้อนอะไรมาถึงปัจจุบันได้บ้างแล้วในสังคมร่วมสมัยของเราตอนนี้มีบรรทัดฐานมีมาตรฐานหรือมีความเชื่ออะไรบ้างที่กำลังถูกท้าทายโดยศิลปะหรือการแสดงออกในรูปแบบอื่นๆในลักษณะคล้ายๆกันนี้ที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจหรือต้องหันกลับมาตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อเคยคุ้นเคยกันบ้างหรือเปล่าแล้วศิลปะในวันนี้มันยังคงมีพลังในการเปิดโปงความย้อนแย้งหรือความน่าซื่อใจคดในสังคมได้ทรงพลังเหมือนที่มาเน่เคยทำไว้หรือไม่นี่เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคบคิดต่อมากๆเลยครับ